สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรืองแชนแนลนะฮะวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือตรงเส้นหทัยราชนะครับร้านนี้ก็เคยมาแล้วนะฮะถ้วยเล็กๆถ้วยละ12 บาทครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแม่เปิ้ลก็กำลังกินเลยครับเราสั่งหมูกับเนื้อเนาะสั่งเพิ่มครับสั่งเพิ่มเนื้ออร่อยไหมนี่คือข้าวหมูหิวกินไม่หมดหมดใช้
ตักเลยหมดไปกี่ชามเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วก็ไปนู่นเป็น12อร่อยไหม